ใจหรือยังเปิ้ลพอใจแล้วใช่ไหมจะต้องร้องไห้อีกสักเท่าไหร่ถึงจะพอสักทีคำว่ารักที่เขาให้ไปเปิ้ลกับทำร้ายมันมาตลอดเป็นเพราะความสะใจของเปิ้ลนั่นแหละเมื่อไหร่จะเข้าใจกันมั่งแล้วเมื่อไหร่จะพอสักทีหรือว่าเขาร้องไห้ยังไม่พอเขาต้องเสียน้ำตาอีกเท่าไหร่ถึงจะหยุดเพื่อเขาสักทีวะ